และที่ผมยืนอยู่นี่คือโซนดีเขาเรียกว่าโซนที่เสียงดังที่สุดของทัพหลวงยูไนเต็ดนั่นเองเพลงกำลังกระหึ่มเลยฮะกองเชียร์ก็บอกเลยว่าเต็มที่แน่นอนงานนี้ร้องกันทั้ง90 นาทีเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันดีกว่าว่า1 บทเพลงของทัพหลวงเป็นไงไปรับชมกันเลยครับ